ก็มีหนังแมงนอก จ้า ส่งเส้นเล็ก เราเป็นเซเลบเราก็จะมีผู้ติดตามมา อย่างเงี้ยแหละค่ะคุณแม่เล็กน้ำจำได้ดีค่ะ อันนี้บะหมี่ต้มยำได้แล้วจ้า ย่างปลาสวย ขาเล็กแห้งได้แล้วค่ะ อะไรดีจ้าพี่จ๋ามาดูรู้แล้วว่ามาดู ก็ดีว่า ค่ะ ดีว่าชีวิตเคยผ่านมาเยอะกันเลยติด อ๋ เชื้ อ ไม่งั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวผ่านบ้ากว่านี้มาอีกมีกว่านี้อีกเหรอคะ นี่ มีบ้ากว่านี้อีกที่เขาผ่านมา